ณโรงเรียนแห่งหนึ่งในวัยใสและวัยทีนมีหนุ่มหล่อหน้าตาดีหรอกับสาวหมวยที่แอบชอบหนุ่มหล่อสวัสดีครับเราอะชื่อแบงค์เป็นมือกองประจำโรงเรียนอย่าว่างั้นว่างี้เลยนะเราว่าเรานี่แหละหน้าตาดีที่สุดแหละได้มาสามตัวแน่รู้ว่าใช่คือเราตีกองอ่ะอยากดูเราตีกองป่ะถ้าอยากดูอ่ะขอเสียงกรี๊ดให้ผู้ชายตัวเล็กๆอย่างเราได้ป่ะขอบคุณครับเป็นนางต้องเก็บอาการสิหุยรู้สึกแอบชอบผู้ชายคนนี้จังเลยแอบเอาดอกไม้ไปให้ดีกว่าเอ๊วางไว้ตรงไหนดีนะตรงนี้ละกันเอ๊ะนี่ดอกไม้ใครอ่ะแบบมันเกะกะอ่ะเอ้าเขาทิ้งดอกไม้เราด้วยอ่ะก็ได้แต่แอบชอบเขาข้างเดียวอย่างนี้เลยนะทำใจเถอะเราดอกไม้ให้คนนี้เองเหรอเอ๊นี่ก็จะถึงงานโรงเรียนแล้วนักร้องก็ยังไม่มีจะไปหาจากที่ไหนได้เนี่ยเพื่อนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้มีใครพอจะเป็นนักร้องให้วงผมได้ไหมครับทำไงดีอ่ะเสียงใครร้องเพลงอ่ะคนนี้นี่เองเธอชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยแบงอ่ะทำไงดีเนี่ยเธอชื่ออะไรอ่ะคือเอ้าถามก็ไม่ตอบงั้นเราไปแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวเราชื่ออุ้มน่ะอ๋อแล้วเธอมีแฟนยังอ่ะบ้าถามอะไรเนี่ยเอ้ยเราก็ถามไปอย่างนั้นแหละเราว่าเสียงเธอเมื่อกี้พอดีนะ
สนใจเป็นนักร้องวงเราป่ะพอดีเราขาดนักร้องน่ารักน่ารักอย่างนี้อยู่เลยอุ๊ยพูดจริงป่ะเนี่ยพูดจริงสนใจป่ะไม่อ่ะไม่ปฏิเสธต่างหากอ่ะงั้นดีเลยเราเริ่มซ้อมพรุ่งนี้นะโอเคโอเคเจอกันบายหลังจากผ่านการซ้อมดนตรีมา3เดือนและแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องแสดงจริงเอ๊วันนี้เอาดอกไม้ให้แบงค์ตรงไหนดีนะตรงนี้ละกันทำไมเหมือนวันนี้อุ้มมันสวยขึ้นหรือเปล่าวะทำอะไรอ่ะเฮ้ยคือว่าเราเข้ามาดูขากรองให้นะเมื่อกี้เดินผ่านมาใช่ไหมได้ยินเสียงดังแก๊กๆๆก็เลยเดินมาดูให้นะโอ้เมื่อกี้อ่ะมีคนเอาดอกไม้มาให้รับไปสิอ๋อเหรอพูดจริงปะเนี่ยพูดจริงดิไปเตรียมกันแสดงไร้สาระน่ะนี่ก็จะแสดงแล้วว่าแบงค์พร้อมไหมเราพร้อมนะแล้วเธอพร้อมป่ะเราว่าเราไม่โอเคเลยอ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้นยังไงเธอก็ยังมีเราอยู่งั้นพร้อมนะพร้อมสวัสดีค่ะใครที่ร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะหลังจากการแสดงจบลงแบงค์นี่ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันอ่ะอ้าวทำไมอ่ะคือว่าเราจะต้องไปตามพ่อน่ะพ่อเราต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดเราก็เลยต้องย้ายโรงเรียนขอบคุณนะที่เป็นเพื่อนที่ดีให้กับเราแล้วก็ทำให้ความหวังกับความฝันของเราเป็นจริง
งั้นเราไปล่ะเฮ้ยเดี๋ยวฟังเราก่อนคือจริงๆแล้วเรารู้นะว่าดอกไม้ที่อยู่ที่กองอ่ะเป็นของเธอและจริงๆแล้วเราก็อยากจะบอกว่าเราก็ชอบเธอเหมือนกันนะสัญญากับเราได้ไหมว่าเธอจะไม่ลืมเราเพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเราก็คงลืมเธอไม่ได้เหมือนกันอย่าเพิ่งไปไหนเนาะไปไหนเอ่ยอย่าเพิ่งไปไหนเนาะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง